ได้รู้จักกันเพราะว่าก่อนอันนี้หนูก็ไม่เคยเจอพี่เขามาก่อนนะคะค่ะก็ณตอนนี้นะคะไม่ได้สนิทอะไรกันคืออยู่ในฐานะคนรู้จักกันจริงๆค่ะคราวที่แล้วที่พัดต่อไปเนี่ยพัดพูดว่าไม่สนิทแล้วคำนั้นคือคำที่พัดควรจะอธิบายให้ละเอียดกว่านั้นเพราะว่าพัดรู้สึกว่าการที่พัดใช้คำว่าสนิทตอนนั้นนะคะทุกคนก็จะตีความไปว่าเราคบกันเป็นแฟนแล้วทั้งที่พี่เราก็เพิ่งมาเปิดใจคุยกันหนูก็รู้สึกว่าพี่เขาก็คุยกับหนูดีเขาก็ทำดีกับหนูทำไมหนูไม่ลองเปิดใจใช่ไหมคะคุณโน้ตมีมาจีบเราไหมคะณตอนนี้ยังค่ะจริงๆพัดเพิ่งรู้จักพี่โน้ตได้มา2 เดือนใช่ไหมคะแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะก็คือหลังจากที่พัดกลับมาจากต่างประเทศซึ่งคือพัดก็รู้สึกว่าเอาเราก็เลิกกันแล้วนี่แล้วพี่เขาก็รับรู้คือเขาไม่ได้เข้ามาจีบแบบว่าตอนที่เขารู้ว่าเรายังไม่เคลียร์นึกออกปะคะถึงแม้ว่าเราจะห่างแต่เรายังไม่เคลียร์100%เพราะว่าจริงๆคือณตอนนี้มันไม่ได้หนูกับพี่โน้ตคือแค่คนรู้จักกันค่ะคือเอาจริงๆนะคะที่มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะหนูไม่สามารถมาบ่งบอกได้เลยว่าอีกนานแค่ไหนถึงหนูจะเปิดใจหรือหนูจะลองคุยกับใครคือณตอนนี้หนูขอแค่อยู่กันแบบนี้ไปก่อนแต่ณตอนนี้เราคุยกันในฐานะคนรู้จักกันนะคะพี่ก็เรื่องของอนาคตก็ถ้าถึงเวลาก็ค่อยว่ากันดีกว่าค่ะใช่เราไม่สามารถบอกได้เลยค่ะนี่แหละค่ะเริ่มคบเรายังอยู่ในช่วงที่เปิดใจศึกษาใจกันเรียกอย่างนั้นได้ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้ระบุสถานะจริงๆเพราะมันยังเร็วไปหนูก็อยากที่จะทำความรู้จักพี่เขาหนูก็เชื่อพี่เขาก็ยังไม่ได้อยากรีบอะไรหรอกค่ะหลังจากที่ว่าเรารู้จักกับพี่โน้ตหลังจากที่พีเราเจอกันครั้งแรกตอนที่หนูกับพี่พีทห่างกันเรายังห่างกันแต่ณตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้มีอะไรจนกระทั่งหนูเคลียร์ของหนูแล้วพี่เขาก็เข้ามาแล้วเขาก็คือเขาดีกับหนูจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลยพี่แล้วหนูไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าหนูต้องการให้ใครมาดูแลหนูไม่ได้คบใครเพราะเงินอาจจะมีการแซวกันจริงๆในฐานะเพื่อนแล้วโอเคค่ะหนูรู้ตัวว่าตรงนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกินเลยค่ะแสดงว่าหมีตอนนั้นที่ทำหายคือพี่โน้ตมันก็แค่แซวๆกันไปแบบมันแซวๆอะค่ะพี่แล้วก็ยอมรับว่าเป็นการแซวพี่โน้ตมันก็คือการแซวกันนะคะในฐานะเพื่อนแล้วก็หนูก็เป็นคนที่ใช้อีโมจิในทุกรูปอยู่แล้วส่วนเรื่องหมีที่ก็เป็นปัญหาอีกเรื่องท่านรู้สึกว่ามันจะมีบางคนที่เข้าใจว่าอีโมจิหมีเนี่ยเราใช้มานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่วันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะคืออีโมจิที่ใช้ก่อนหน้าเจอพี่โน้ตมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่เรามาเริ่มสื่อถึงกันก็คือช่วงที่อยู่ต่างประเทศที่เราก็เคลียร์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แอบนะคะ